a feeling. ใครที่กำลังมองหาร้านรับฟาร์มโรบอกผมขอแนะนำร้าน infenxy shop ร้านบริการกดผลและเกมพาร์ทแมปบล็อกฟุตสูงถึงเรท10และทางร้านยังมีบริการกดผลแมป King Legacy และแมปอื่นๆอีกมากมายแถมบริการร้านยังดีและเร็วอีกด้วยสำหรับใครที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ